สดีครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีปู่กับหลานซึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดปู่เนี่ยก็พาหลานมาหาพ่อเขาที่ปากคลองตลาดนั่งรถบขส.มาลงที่หมอชิดพอถึงหมอชิดก็ยืนรอรถเมล์เพื่อจะไปปากคลองตลาดยืนไปอยู่นานไอ้หลานก็ถามว่าปู่ทำไมไม่ขึ้นรถเมล์สักทีไอ้ปู่ก็บอกหลานไปว่าปู่อ่านป้ายข้างรถเมล์แล้วมันไม่มีไปปากคลองตลาดเลยว่ะส่วนไอ้หลานก็บอกปู่ไปว่างั้นปู่ก็เรียกแท็กซี่สิส่วนปู่ก็ตวาดหลานไปว่ามึงเรียกแท็กซี่ยิ่งลำบากใหญ่พ่อมึงอยู่ปากคลองไม่ได้อยู่ที่ว่างประเดี๋ยวเหอะ